ผมจบออกไปแล้วรับปริญญาเรียบร้อยแล้วทั้งหลายก็มีโปรเจกต์ที่จะไปร่วมกับโครงการน่านอีกเพราะว่าเขาเห็นจากหลงรักเลยเนี่ยร่วมกับเชียงคานแล้วทำให้เหมือนคนที่มาดูแล้วเนี่ยเขาอยากไปเที่ยวเพิ่มขึ้นมากครับเขาก็เลยไปร่วมกับที่จังหวัดน่านและจะจัดโครงการนี้มาอีกครั้งหนึ่งแต่คราวนี้คือจะให้ดาราที่ยังเรียนอยู่กำกับก็คือณเดชน์คนหนึ่ง1 เรื่องสายป่าน1 เรื่องแล้วก็เดี๋ยวมีธันวาอีกเรื่องหนึ่งคือ3 เรื่องเป็นเรื่องสั้นเรื่องละประมาณ30 นาทีรวมกันแต่ว่าอาจารย์ก็เลยขอเรามาช่วยเป็นที่ปรึกษาโปรเจกต์นี้ได้ไหมแล้วอย่างนี้คือพอมาช่วยน้องๆมาช่วยณเดชน์มาช่วยสายป่านใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคือเรื่องของสายป่านถ่ายเสร็จไปแล้ว1 เรื่องผมแทบไม่ค่อยได้ทำอะไรมากเลยครับเพราะว่าสายป่านเองก็มีทีมแล้วมีน้องๆนักศึกษาซึ่งทำได้ดีผมไม่แน่ใจว่ามันอาจจะดีกว่าการที่เราไปทำหลงรักเลยครั้งแรกด้วยซ้ำเพราะว่าทุกคนได้ประสบการณ์กลับมายังเป็นทีมงานชุดเดิมอยู่บ้างนะครับยังมีคนที่ยังเรียนกันอยู่ใช่ครับเพราะตอนนั้นคือผมไปหลงรักเลยเนี่ยผมเป็นพี่แก่สุดนอกนั้นประมาณปี2ปี3หมดเลยครับตอนนี้เขามาปี3ก็เลยมาทำอันนี้ต่ออีกครับพอจบของสายป่านไปก็จะเป็นของณเดชน์ซึ่งณเดชน์จะยากกว่าเยอะพอสมควรครับด้วยเรื่องราวด้วยอะไรหลายอย่างที่เขาคิดขึ้นมาแล้วเวลาของเขาก็ไม่ค่อยมีด้วยครับเพราะว่าติดงานติดถ่ายเนี่ยอย่างวันนี้หรือว่าวันอื่นๆที่ว่างแค่ชั่วโมงนึงหรือครึ่งวันเนี่ยอาจารย์จะเรียกให้มาหาห้องให้1 ห้องให้ผมกับมันนั่งคุยกันเรื่องบทเรื่องสถานที่มีการไปดูสถานที่มาแล้วบ้างครับตามต่างจังหวัดแถวนี้ก็คือนั่งรถกันไปเช้าเย็นกลับเช้าเย็นกลับอย่างเงี้ยครับต้องทำงานตามคิวและคิวออกมาว่างไม่แน่นอนเหมือนกันครับนี่ที่ยากสมมุติว่าผู้จัดการเขาโทรมาบอกว่าพรุ่งนี้ละครแคนเซิลนะว่างจะทำอะไรไหมอาจารย์จะรีบจัดเลยว่าไปดูโลเคชั่นไหมหรือจะมานั่งคุยบทหรือจะอะไรเขาจะเรียกผมมาเพื่อไปนั่งคุยกลายเป็นว่าที่ยากคือเวลาไม่แน่นอนเลยละนอกจากเรื่องของเวลาแล้วพอคือเราเคยร่วมงานกับณเดชน์มาแล้วบ้างใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างร่วมงานกับน้องคือน้องเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากเกิน100เลยครับเกินมากๆคือตอนแรกเราคิดว่าเขาเป็นนักแสดงระดับนี้แล้วเขาอาจจะไม่ค่อยจะใส่ใจเรื่องของการเรียนเพราะปกติอยู่กับเพื่อนเล่นก็เล่นก็จะกวนกันไปจะเล่นไม่เรียนบ้างแต่เขาตั้งใจเรียนพอเขากำลังทำอะไรอยู่เขาจะตั้งใจมากพอเราได้มาเห็นในการกำกับของเขาครั้งนี้ในการคุมงานเขาเองครั้งนี้เราเลยอึ้งเหมือนกันครับมีโลเคชั่นหนึ่งที่ต้องไปที่น้ำตกสาลิกาครับไปกับอาจารย์แล้วก็ตัวณเดชน์เองมีผมไป3 คนไปปึ้งลงข้างล่างจอดรถแดดร้อนมากแล้วน้ำตกข้างล่างเนี่ยมันเป็นแอ่งเล็กๆไม่สวยนะไม่มีคือมันเป็นช่วงหน้าไม่มีน้ำมองกันขึ้นไปข้างบนคือสูงมากครับแล้วทางขึ้นไม่มีต้องคือไต่เขาขึ้นไปผมก็คิดแล้วว่าดูดีว่าณเดชน์จะเอายังไงเพราะว่ามาถึงที่แล้วเขาหันมาบอกผมว่าขึ้นไหมพี่ไหนๆก็มาถึงแล้วทั้งที่ในใจเรารู้แล้วว่าเราถ่ายข้างบนไม่ได้แน่นอนเพราะอุปกรณ์เอาขึ้นไปไม่ได้แน่นอนมันปีนขึ้นไปไม่ได้เพราะว่าเราต้องไต่กันขึ้นไปสุดท้ายแล้วผมกับเขาขึ้นไปข้างบนมันยิ่งทำให้ผมรู้สึกว่าโอ้โหผู้ชายคนนี้ค่อนข้างทุ่มเทกับงานมากไปเพื่อไปถ่ายให้เห็นถ่ายรูปให้ดูว่าข้างบนมันเป็นยังไงสุดท้ายลงมาคือไม่ได้ใช้อยู่ดีครับแต่ขอให้ได้เห็นได้ขึ้นไปก่อนคือมาถึงที่ใช่ครับก็ไต่กันขึ้นไปพักเป็นชั่วโมงครับลงมาอาจารย์กับรถก็รออยู่ข้างนอกผมหายกันไปเป็นชั่วโมงเลยครับเพราะว่ามันเห็นความทุ่มเทของเขานี่แหละก็ถ้าพูดถึงพี่แชมป์นะฮะพี่วีรชิตทองจิรานะครับผมก็เป็นพี่คนหนึ่งที่ผมได้รู้จักกับพี่เขาตอนสมัยที่เล่นถ่ายภาพยนตร์เรื่องสั้นนะฮะของพี่แชมป์เองก็เป็นภาพยนตร์ที่ชื่อเรื่องว่าหลงรักเลยนะครับผมที่เราไปถ่ายที่จังหวัดเลยนะฮะอำเภอเชียงคานนะครับผมก็รู้จักกันได้ทำงานร่วมกันพี่แชมป์เป็นคนที่ตลกเฮฮาครับทำงานง่ายนะครับผมสนุกสนานไม่เครียดไม่ซีเรียสมีการวางแผนทำงานต่างๆคือถ้ารู้จักกับพี่เขาแล้วเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่าเขาเป็นคนตลกนะครับเป็นคนขำๆคนไม่ค่อยซีเรียสคนที่คุยอะไรได้ด้วยง่ายนะฮะแล้วก็เป็นพี่คนหนึ่งที่ปรึกษาให้คำแนะนำกับน้องๆได้ดีครับผมก็รู้จักพี่แชมป์มาประมาณก็ปีกว่าแล้วเนาะปีนึงก็ปีกว่าได้นะครับผมก็เจอกันบ่อยๆฮะแล้วก็มีการปรึกษาพี่แชมป์เรื่องทั้งเรื่องของหนังภาพยนตร์สั้นอะไรเงี้ยฮะแล้วก็ไม่ใช่ผมคนเดียวนะคือพี่แชมป์เนี่ยจะเปิดกว้างแล้วก็ให้คำแนะนำกับน้องๆ
หลายๆคนด้วยนะครับผมทั้งรุ่นเดียวกันรุ่นเพื่อนรุ่นน้องอะไรเงี้ยฮะก็มีพี่แชมป์นี่แหละครับที่แบบว่าช่วยน้องๆทุกคนเลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองไล่กล้องนะโจขอทีมอาร์ว่าแล้วก็ผมว่าแล้วคนอย่างคุณอ่ะคงไม่ทำให้ผมผิดหวังเราไม่ตกหน้าไปผู้ที่ไม่เคยทำให้ใครผิดหวังที่มหาลัยรังสิตครับ1 คิวเองครับเพิ่งถ่ายไปวันหนึ่งตอนนี้ก็คือเดี๋ยวถ่ายอีกทีประมาณเดือนหน้าครับแล้วก็คราวนี้ถ่ายยาวเลยไหมใช่จะยาวเลยครับจะเป็นวันติดกันเพราะว่าช่วงนี้ก็เลยมีโอกาสว่างกันก็เลยพยายามหาเวลาตรงกันปุ๊บก็มาดูโลเคชั่นอย่างนี้ก็คือตัวของแชมป์เองก็เหมือนเป็นกึ่งผู้กำกับหลักคู่กับณเดชน์เลยหรือเปล่าหรือว่าก็คือถ้าเขาเกิดว่ามีอะไรอยากจะได้คำแนะนำหรือว่าอยากได้คำปรึกษาผมก็จะค่อยเสนอคือเป็นปรึกษาใช่ครับสำหรับโปรเจกต์นี้ใช่ครับเพื่อผมมีไอเดียอะไรเสนอเขาถ้าเขาชอบเขาจะเอาก็เอาหรือว่าถ้าเขาไม่ชอบหรือว่าเขามีอะไรเราก็พูดคุยกันนะครับเพราะว่าคือตัวของแชมป์เองก็จะต้องมาคอยประกบกับณเดชน์อยู่ตลอดเวลาครับผมใช่ครับถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวให้แชมป์เล่าถึงกระบวนการในการสร้างหนังสักเรื่องหนึ่งขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้างอะคะครับผมขั้นแรกเราก็ต้องยกตัวอย่างของที่คุยกับโปรเจกต์ณเดชน์เลยนะครับตอนแรกเราจะต้องมานั่งคุยกันก่อนว่าพล็อตเรื่องเนี่ยคือเรื่องสั้นมันคืออะไรพอคุยกันแล้วเนี่ยสรุปว่าผู้ชายคนนึงจะมาซื้อที่ดินแล้วต้องมาเจอนางเอกซึ่งเป็นคนที่นี่เราค่อยเอาพล็อตเรื่องนี้มาขยายให้เป็นบทภาพยนตร์ครับก็คือหาแก่นของเรื่องจริงๆแล้วเนี่ยว่าพระเอกเขาคือใครใช่มาทำอะไรเจอกันยังไงแล้วรักกันยังไงคือมานั่งคุยกันก่อนใช่ครับเราก็ค่อยเอาอันนั้นมาขยายความให้มันกว้างมานั่งคุยกันตั้งแต่ฉาก1เริ่มจากอะไรดีฉาก2ต่อมายังไงฉาก3ฉาก4ฉาก5จนสุดท้ายแล้วเป็นยังไงแล้วโดยประมาณคือหนังสั้นเขาจะต้องมีตัวฉากหรือว่าซีนหนังสั้นก็เยอะไหมอ่ะจริงๆแล้วไม่ควรเกินครึ่งชั่วโมงครับถึงจะเรียกว่าเป็นหนังสั้นใช่ครับครึ่งชั่วโมงนี้ประกอบไปด้วยประมาณกี่ฉากอะคะถ้าสมมุติว่าฉากละ1 นาทีไว้ก่อนก็ประมาณไม่เกิน30 ฉากครับถ้าเราตีว่ามันเป็นฉากละประมาณนาทีนึงลดหลั่นเพิ่มลดกันไปอะไรเงี้ยครับก็จะต้องเล่าเรื่องให้จบใช่ครับให้จบภายใน30 นาทีใช่ครับแล้วพอเรามาแตกช็อตและเรียบร้อยแตกฉากแล้วเรียบร้อยมันจะต้องเข้าสู่กระบวนการไหนต่อคะก็จะเป็นกระบวนการของการประชุมทีมงานแล้วคราวนี้ก็ต้องเตรียมงานกันว่าใครทำตำแหน่งอะไรอันนี้เป็นนักศึกษากันอยู่อาจารย์ก็จะเข้ามาช่วยว่าดึงคนนี้มาทำตำแหน่งผู้ช่วยคนนี้มาทำกล้องคนนี้มาทำแสงสีเสียงก็ช่วยกันแล้วก็เริ่มคุยกันให้ทีมงานทุกคนรู้ว่าระบบเรากำลังจะทำอะไรอยู่บทเป็นยังไงหลังจากที่บทเสร็จแล้วนะครับแล้วก็จะเริ่มประชุมครับประชุมเสร็จปุ๊บจะมอบหมายงานให้แต่ละคนอย่างฝ่ายโลเคชันเนี่ยครับก็จะวิ่งไปหาโลเคชันแปลว่าคือก็ต้องเอาบทมากางใช่มากางก่อนใช่ครับทุกแผนกว่าฝ่ายไหนดูแลเรื่องนี้ฉากนี้ต้องใช้อะไรโลเคชันไหนยังไงใช่จะได้แยกกันทำงานอย่างโลเคชันรู้แล้วก็เตรียมหาโลเคชันวิ่งหาโลเคชันแล้วก็เอามาให้ตัวณเดชน์เองเลือกว่าอันนี้โอเคไหมถ้าโอเคเราจะได้วิ่งมาดูฝ่ายผู้ช่วยก็จะต้องหานักแสดงจะต้องเตรียมแคสนักแสดงจะได้รู้ว่านางเอกต้องการแบบไหนตัวประกอบมีใครบ้างก็จะแยกกันทำทีมเสื้อผ้าก็เตรียมชุดไปครับมันจำเป็นไหมสำหรับการบล็อกช็อตในทุกๆฉากที่เราจะต้องไปถ่ายอย่างเงี้ยสำหรับผมว่าจำเป็นนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีเวลาจริงๆเราก็ต้องแบ่งเวลาวันที่จะต้องถ่ายสุดท้ายแล้วผู้กำกับก็ต้องไปบล็อกหน้ากองอีกอยู่ดีเพื่อจะบอกว่าใช่ถึงก่อนเวลาเพื่อให้ตากล้องรู้ว่าต้องการภาพแบบไหนถ้าไม่มีเวลาอย่างนั้นนะครับแต่ว่าทางที่ดีที่สุดคือหาเวลาเพื่อมาบล็อกก่อนนี้จะ
เวลาการทำงานจะเร็วทำโปรเจกต์ตรงบล็อกช็อตให้เสร็จเรียบร้อยก่อน ใช่ครับพร้อมกับการหาโลเคชั่นแล้วทำไมเราถึงมาเลือกที่น้ำตก7สาวน้อยอ่ะตอนแรกเราวิ่งกันไปดูหลายที่มากเลยครับค่ะหลายจังหวัดเหมือนกัน แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงน้ำแห้งน้ำแล้งหมดเลยใช่ครับมันเริ่มแห้งแล้วใช่ไปแต่ละที่คือไม่มีน้ำเลยครับจนอาจารย์นึกขึ้นได้ว่าเคยมาเที่ยวที่น้ำตก7สาวน้อยแล้วเขารู้สึกว่าน้ำมันมีตลอดปีเราก็เลยหาวันใหม่ตีรถมาดูสุดท้ายแล้วก็มาลงที่นี่ก็มาจบที่นี่คือเวลาที่เราสอนหนังสือนักศึกษาเนี่ยนะคะจะพบได้ว่าบางครั้งเราจะเห็นคล้ายๆกับแววของนักศึกษาบางคนเนี่ยซึ่งมันอาจจะไม่ใช่ถึงเรื่องการตั้งใจเรียนอย่างเดียวนะคะเพราะว่าลักษณะการเรียนการสอนของสาขาภาพยนตร์เนี่ยมันจะมีตัวผลงานนักศึกษาแล้วบางครั้งเนี่ยผู้ที่เป็นผู้กำกับเนี่ยเมื่อเวลาถูกนำเสนอออกมาผ่านหนังเนี่ยมันเหมือนกับจะทำให้เห็นตัวตน